좋은 땅의 삶이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 แบ่ 하겠습니다. งปันพระวจนะด้วยหัวข้อว่าชีวิตของดินดีครับ 여러분 성경에 보면 예언자라고 나와요. 예언자. ทุกท่านครับในพระคัมภีร์เนี่ยในบทนำนี้จะมีผู้ที่เรียกว่านัก 예, พยากรณ์ 예언자가 하는 일이 있어요. แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาทำครับ 근데 여러분 구약의 순서를 보면요. แต่ว่าถ้าเราดูในลำดับของพระคัมภีร์เดิมนะครับ 모세 오경을 통해서는 제사장이 ใน 제사장. ในพระธรรมบัญญัติเบญจบันนะครับจะพูดถึงปุโรหิต 그 다음에 หลังจากนั้น 열왕기 상하 이 전부 뭘 나오냐면 왕에 대한 거예요. 왕. 1-2 พงศาวดารอะไรพวกนี้พูดถึงกษัตริย์ครับ 역대기 상하 역사서지요. ก็คือเล่มของประวัติศาสตร์ 왕에 대한 거예요. เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งของกษัตริย์นะครับ 그다음에 소선지서, 대선지서, 선지자에 대한 거예요. แล้วผู้เผยพระวจนะเล็กผู้เผยพระวจนะใหญ่ก็จะพูดถึงผู้เผยพระวจนะครับ 제사장은 예배에 관한 거죠. ปุโรหิตเนี่ยพูดถึงการนมัสการ 왕은 하나님의 나라예요. กษัตริย์นั้นพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าครับ 이제 말씀이에요. แล้วผู้เผยพระวจนะบ่งบอกถึงพระวจนะ 예배를 통해서 하나님 나라를 이루고 โดยผ่านการนมัสการทำให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ 이제 그 하나님의 나라를 이룬 사람이 말씀을 가지고 또 하나님의 나라를 확장시키기 위해서 แล้วโดยผ่านผู้ที่ให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่นั้นโดยผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าก็ขยายอาณาจักรของพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้น 이게 순서가 이렇게 왔으면 ลำดับมาแบบนี้ 이제는 또 반대로죠. งั้นต้องตรงข้ามกันครับ 말씀을 가지고 하나님 나라를 이뤄서 하나님께 영광을 드리도록. ถือครองพระวจนะคำของพระเจ้าทำให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่และถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้า 근데 이 제사장은 전부 대우를 받아요. ปุโรหิตได้รับการยกย่องครับ 예배 드리면 다 예배 드릴 때는 다 대우를 받죠. 제사 나만 예배를 하니까. 인도하는 제사장이 대우를 받죠. ปุโรหิตที่นำการนมัสการนั้นก็จะได้รับการยกย่อง 왕도 대우를 받아요. กษัตริย์ก็ได้รับการยกย่องครับ 이 선지자만 แต่มีแค่ผู้เผยพระวจนะ 백성들로부터 대우보다는 ที่มากกว่าการยกย่อง 좀 힘이 들진 거죠. จะทำให้เกิดความยากลำบากมากกว่า 이게 왜 그러느냐? มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ 죄를 고발하거든요. 죄를. เพราะพวกเขากล่าวโทษถึงความบาปครับ 자꾸 선지자는 ผู้เผยพระวจนะนะครับ 하나님 말씀을 전하려니까 죄를 얘기할 수밖에 없어요. เนื่องจากจะถ่ายทอดพระวจนะคำของพระเจ้า เขาต้องพูดถึงความบาปแบบเลี่ยงไม่ได้ครับ 여러분 저 치앙마이 도이스텝에서 도이스텝 위에 사는 사람이 거기서 차조심하라는 소리 할 필요 있나요? คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ที่ดอยสุเทพมีใครพูดไหมครับว่าไปไหนมาไหนระวังรถนะ 그쪽에 가면 차 많이 안 เพราะว่าแถวนั้น 다니잖아요. ไม่ค่อยมีรถครับ 차 조심하세요 할 필요가 เพราะฉะนั้น 없다니까. ไม่ต้องไปบอกว่าระวังรถนะครับไม่ต้อง 근데 방콕에서는 차 조심해야 돼요. แต่ในกรุงเทพต้องระวังไหมครับ 마찬가지라니까요. เช่นกัน 왜 하나님이 그리스도를 보냈는데 그 그리스도가 말씀이 육신이 되어서 오셨느냐? พระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์ให้พระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไร 이 땅이 전부 제 투성이기 때문에 เพราะ 그래요. บนโลกมีแต่บาปครับ 그 죄를 알아야 เพราะฉะนั้นต้องรู้จากความบาป 그 죄인을 구하러 오고 죄 문제를 해결하러 오신 그리스도를 깨닫는 거예요. ถึงจะตระหนักถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อคนบาป 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리는 죄를 아는 게 การ 중요해요. ที่เราจะรู้จักบาปนั้นสำคัญมาก 세상은 죄를 เพราะโลก 모른다니까요. ใบนี้ไม่รู้จักบาป 죄가 뭔지 몰라요. เขาไม่รู้เขาว่าบาปคืออะไร 내가 과거에 ในอดีต 죄를 지면서 살았죠 나도. อาจารย์ก็ใช้ชีวิตทำบาปเหมือนกัน 그때는 죄에 대해서 잘 몰랐어요. 죄를 많이 ใน 지면서도. ตอนนั้นทำบาปเยอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือบาป 그냥 들키지만 않으면 돼. แค่ไม่โดนจับได้ก็พอแล้ว 내가 옛날에 죄를 아는 수준은 그거였어요. นั่นคือระดับที่อาจารย์เคยรู้จักบาปครับเป็น 뭐 แบบนี้ 세상 사람들 다 죄 짓는데 ค 뭐 นในโลกทุกคนก็ทำบาปหมด 죄 안 짓고 살 수 있냐고요 세상에서. ทำบาปแล้วอยู่ได้ไหมบนโลกนี้ 그냥 죄가 일반화된 거예요 ก็ 그냥. คือไม่ทำบาปอยู่บนโลกไม่ได้ มันต้องทำทุกอย่างมันคือความปกติไปแล้ว 그러니까 성경은 얘기하잖아요. 모든 사람이 นั่น 죄인이라고. เป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป 의인은 없나니 하나도 없다고. ไม่มีคนชอบทำแม้แต่คนเดียว 유대인도 죄인이요 이방인도 죄인이요 모든 사람이 죄인이다. คนยิวก็เป็นคนบาปคนต่างชาติก็เป็นคนบาปมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป 그러니까 죄를 지면서도 죄에 대한 죄책감도 별로 แล้ว 없어요. มันกลายเป็นว่าถึงจะทำบาปก็ไม่ได้รู้สึกผิดครับ 물론 양심이 이제 있으니까 괴로워하는 것 수준이지. แน่นอนว่ามีจิตสำนึกก็เลยมีแค่ความเจ็บปวดใจแค่นั้น
옛날에 비하면 내가 죄를 안 ถ้า 짓는다니까요. เทียบกับเมื่อก่อนอาจารย์ทำบาปน้อยลงเยอะ 죄를 짓는데 옛날에 비하면 안 짓는다 ถ้า 이거예요. เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนคือลดลงเยอะ 근데 지금은 그 죄가 뭔지를 알아. แต่ตอนเนี้ยรู้ว่าบาปคืออะไร 그럼 내가 그걸 뭐 깨달아서 하는 거냐? งั้นมันรู้เพราะเราตระหนักหรือเปล่า 그리스도 앞에 서면 ไม่ใช่ครับ เมื่อเรายืนต่อหน้าพระคริสต์ 하나님 앞에 나가면 죄가 보이는 เมื่อเรา 거예요. ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า เรามองเห็นความบาปในตัวเราครับ 내가 전에도 เหมือน 얘기했잖아요. ที่อาจารย์เคยบอกไปเมื่อก่อน 내가 혼자 갈 때는 내가 뭐 키가 작은지 뭐한지 의식 안 하고 산다니까. เวลาอาจารย์ไปไหนมาไหนอยู่คนเดียวก็จะไม่ค่อยคิดหรอกครับว่าอาจารย์เป็นคนตัวเล็ก 근데 바우 앞에 서면 แต่ไปยืนต่อหน้าพี่บ่าว 나는 작아져. จะกลายเป็นคนตัวเล็กทันที 어쩔 수 없어요. มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ 진짜 큰 걸 보면 내가 작아지는 거예요. ถ้าเราเห็นสิ่งที่ใหญ่จริง ๆ ตัวเราจะเล็กลงครับ 진짜 부자를 만나면 ถ้าเจอคนรวยจริง 아 내가 돈이 ๆ 없구나. เราก็จะรู้ทันทีครับว่าอ๋อเราไม่มีเงิน 진짜 권력 있는 사람을 만나면 ถ้าเราเจอกับคนที่มีอำนาจจริง 아 내가 힘이 ๆ เราก็ 없구나. จะรู้ได้ทันทีครับว่าอ๋อเราไม่มีอำนาจ 진짜 거룩한 하나님을 만나면 งั้นถ้าเราเจอพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์จริง 예수님은 죄가 없다 그랬어요 성경에. ๆ ในพระคัมภีร์บอกชัดเจนครับว่าพระเยซูไม่มีความบาป 죄가 없을 정도뿐만 아니라 죄를 모른다 แล้ 그랬어요. วมากไปกว่านั้นพระองค์ไม่รู้จักความบาปด้วย 근데 그분이 죄인을 위해서 이 땅에 แต่ 오셨어요. พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อคนบาป 그분을 알면 แล้วถ้าเรารู้จักกับพระองค์ 나도 모르게 내가 죄인임이 고백되어지는 เรา 거예요. จะสารภาพได้อัตโนมัติครับว่าเราเป็นคนบาป 그래서 여러분 죄로부터 시작되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นจากบาปครับ 제사장이 죄 문제 해결하고 예배를 회복시켜 주시는 거예요. ปุโรหิตทรงไถ่บาปก่อนเพื่อให้นำเข้าไปสู่การนมัสการ 예배의 시작은 여러분 죄를 먼저 해결하는 จุด 거예요. เริ่มต้นของการนมัสการนั้นคือการกลับใจต่อบาปครับ 그래서 제물을 갖고 와서 นั่นเป็นเหตุผลที่นำเอาเครื่องสัตวบูชามา 흠없는 동물, เอาสัตว์ที่ไร้มนทิน 그러니까 죄를 없애기 위해서 흠없는 동물을 갖고 와서 그 동물에다 직접 죄인이 그 동물에다 안수를 하는 แล้ว 거예요. คนบาปจึงวางมือถ่ายโอนบาปของเขาให้กับสัตว์นั้น 내가 흠없는 양을 갖고 와서 เราเอาแกะที่ไร้มนทินมา 흠이 없게 하려니까 조심히 갖고 오는 거죠. แล้วเพื่อที่จะไม่ให้เป็นมนทินก็ต้องพามาอย่างระมัดระวัง 예배 드리기 전에 ก่อนนมัสการ 그 양한테 내가 안수하는 거예요. วางมืออธิษฐานก่อน 지금 이 내 죄를 ว่าเอาบาปของเรานี้ 이 양이 대신해서 มอบให้กับแพะให้กับแกะนี้ 하나님 앞에 제물로 드리는 거예요. และถวายแก่พระเจ้า 그럼 하나님은 이 제물이 타는 걸 보고 และพระเจ้าทรงเห็นแกะนั้นที่ไหม้ 기뻐하시는 거예요. และทรงยินดี 그 냄새를 너무 좋아하신다 그랬어요. พระองค์ทรงชื่นชอบกลิ่นนั้น 그럼 하나님이 동물 타는 냄새를 좋아하시는 นั่ 거예요? นหมายความว่าพระเจ้าชอบกลิ่นสัตว์ไหม้หรือเปล่า 아니잖아요. ไม่ใช่นะครับ 죄가 사라지는 걸 좋아하시는 พระองค์ทรงยิน 거잖아요. ดีกับการที่บาปของเราได้รับการชำระ 그래서 죄인이 아닌 의인과 함께 하시려고 และเพื่อที่พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับคนชอบธรรม 의인의 예배를 받아주시려고. และรับการนมัสการของคนชอบธรรม 그래서 여러분 예배는 죄 문제가 해결되는 เพราะฉะนั้น 거예요. การนมัสการคือการที่ปัญหาของความบาปนั้นได้รับการแก้ไข 그래서 의인의 나라를 이루어가는 และ 거예요. ให้แผ่นดินของความชอบธรรมนั้นมาตั้งอยู่ 그래서 여러분 죄는 반드시 용서를 받든지 벌을 받든지 받아야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นบาปต้องรับการอภัยหรือไม่ก็ได้รับการลงโทษ 그래야 죄 문제가 해결돼야 되는 거예요. และปัญหาของบาปต้องได้รับการแก้ไข 그걸 다른 말로 하면 ถ้าพูดเป็นอีกอย่างหนึ่ง 죄 문제 해결된다는 게 뭐야? การที่ปัญหาของบาปได้รับการแก้ไขหมายความว่าอะไรครับ 그리스도를 만나든지 그리스도께 돌아오든지. ได้พบกับพระคริสต์หรือกลับไปหาพระคริสต์ 불신자는 죄 문제 해결하는 게 뭐냐? 그리스도를 만나는 거예요. สำหรับผู้ไม่เชื่อการที่เขาได้รับการอภัยโทษบาปคือการที่เขาได้พบกับพระคริสต์ครับ 우리 믿는 자는 죄를 지면 어떻게 되느냐? สำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อเมื่อเราทำบาปแล้วต้องทำยังไง 그리스도께로 돌아오는 กลับ 거예요. ไปหาพระคริสต์ใหม่ครับ 말로만 죄인이라고 고백하는 게 ไม่ 아니라 ใช่แค่สารภาพว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปด้วยแค่ปากเปล่าเท่านั้น 영생이 죽게 있는데 우리가 어디로 가오리까 하고 그리스도를 쫓아가는 แต่เดิ 거예요. นตามพระองค์ไปโดยที่สารภาพว่าพระวจนะแห่งชีวิตนิรันดร์ทรงอยู่ในพระองค์ข้าพระองค์จะไปที่ใดเล่า 고백만 하고 행동으로 안 하면 ถ้าสารภาพอย่างเดียวแต่ไม่ท 그 고백은 의미가 없는 ำคำสาร 거예요. ภาพนั้นจะไม่มีความหมายครับ 여러분 우리가 말을 하는 ทุก 거는요. ท่านครับการที่เราพูดน่ะ 입에서 나오는 말은 1차적인 언어예요. คำพูดที่เราพูดออกไปนะครับเป็นภาษาระดับพื้นฐาน
이 말보다 더 중요한 게 뭐냐? สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการพูดคืออะไรรู้ไหมครับ 행동이에요, 행동. การกระทำครับ 그 말에 따른 행동. การกระทำที่มาด้วยคำพูด 그건 입에서 나오는 언어가 아니라 마음속에서 나오는 เพราะ 언어예요. นั่นไม่ใช่ภาษาที่ออกมาจากปากครับ แต่เป็นภาษาที่มาจากใจ 내 행동은 การกระทำของเรานะครับ 말과 행동이 같으면 괜찮은데 우리는 말과 행동이 같기가 힘들어요. ถ้าคำพูดกับการกระทำของเรามันตรงกันจะไม่มีปัญหา แต่มันยากมากครับที่จะให้คำพูดกับการกระทำเราตรงกัน 그래서 우리의 진짜 언어는 마음, 영혼으로부터 마음속으로 나오는 언어가 진짜인데 그게 뭐냐? 행동이에요, เพ 행동. ราะฉะนั้นภาษาของเรานั้นคือภาษาที่มาจากจิตวิญญาณออกมาจากใจและมาสู่การกระทำนั่นแหละครับคือภาษาของเรา 제 문제는 말로 고백을 했으면 그 고백으로 끝나는 것이 아니라 행동으로 이어져야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. บาปไม่ใช่เพียงแค่สารภาพเท่านั้น แต่ต้องนำมาซึ่งการกระทำด้วย 그럼 제사장의 직무는 죄를 고발하는 것만 있느냐? งั้นมีเพียงแค่หน้าที่ของการกล่าวโทษหรือเปล่า 결국은 목적은 위로예요, เป้า 위로. หมายคือการปลอบโยนครับ 근데 죄를 알아야 위로를 받을 거 แต่ 아니에요. ต้องรู้จักบาปก่อนถึงจะรับการปลอบโยนได้ 죄인이 죄인됨을 고백하고 행동으로 옮겨져야 그때서부터 위로가 임할 거 คน 아니에요. บาปต้องสารภาพได้ว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปและเดินหันหลังออกมาหรือก็คือมีการกระทำมันถึงจะรับการปลอบโยนครับ 이것 때문에 하나님께서 그리스도를 보내신 거예요. เพื่อสิ่งนี้พระเจ้าจึงประทานพระคิดให้ 그래서 하나님이 전능자 창조주가 되시고 그리스도는 하나님으로부터 보내심을 받은 자가 되는 거야. นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าจึงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง และพระคริสต์ทรงเป็นผู้ที่ถูกส่งมา 그래서 그 그리스도가 และพระคริสต์ผู้นั้น 죄인 우리를 고발해서 우리를 위로하시고 ทรงกล่าวโทษในบาปของเราและปลอบโยนเรา 또 우리를 세상 가운데로 보내는 거야. และส่งเราออกไปในโลกอีกครั้ง 그게 죄를 고발하는 목적이고 결국은 위로해서 นั่นแหละครับคือเป้าหมายของการกล่าวโทษ และท้ายที่สุดก็เพื่อการปลอบโยน 또 죄인 가운데 사람을 보내서 และส่งคนไปในหมู่คนบาปอีกครั้ง 죄를 고발하게 하는 เพื่อให้ 거예요. เขาไปกล่าวโทษอีกครั้ง 근데 사람들이 위로는 안 듣고 죄만 보니까 แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ผู้คนเนี่ยไม่ฟังครับคำปลอบโยนมองแค่บาป 박해하고 미워하는 거예요. ก็เลยข่มเหงและรังเกียจ 여러분 내가 목사가 되고 나서 목사가 아니라 목사 아닐 때에도 전도하면서 늘 느낀 게 ทุก 뭐였냐면 ท่านครับสิ่งที่อาจารย์รู้สึกทุกครั้งที่ไปประกาศนะครับคืออะไรรู้ไหมครับ 여러분들도 전도 현장에서 전도해본 사람은 이해가 될 คน 거예요. ที่เคยไปประกาศที่ทุ่งนาน่าจะเข้าใจ 여러분이 말씀 가지고 나가서 전도하려고 마음만 먹고 현장에 나가면요 일어나는 현상 중에 하나가 있어요. มันจะมีหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราถือของพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วออกไปเพื่อประกาศครับ 내가 아무 잘못한 거 없는데 เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ 그럼 뭐라고 해주도 않았는데 แล้วก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรด้วยซ้ำ 괜히 미워하는 사람들이 있어요. แต่ก็มีคนเกลียดเราแบบไม่มีเหตุผล 여러분들이요 진짜로 그냥 가면은 몰라요. ถ้าไปเฉยๆเราจะไม่รู้นะครับ 근데 진짜 복음을 전하려는 마음을 가지고 แต่ว่าถ้าเรามีใจที่อยากจะประกาศข่าวประเสริฐกับเขาจริง 말씀을 전하기 위해서 여러분들이 누군가를 찾아가고 누구를 만나러 ๆ 가면 แล้วไปหาใครบางคนหรือนัดใครบางคนไว้แล้วเราถือของใจที่อยากประกาศเนี่ยไปหาเขา 사람들이 다 거기 있는 사람들이 다 반겨주는 게 아니거든요. มันจะไม่ใช่ทุกคนที่ต้อนรับเราครับ 그럼 내가 뭐 가가지고 뭐 다른 말 합니까? แล้วอาจารย์ไปแล้วพูดเรื่องอื่นไหม 말씀 전하고 ก็ให้พระวจนะ 뭐 복음 말씀 전하는 거죠. ก็ประกาศข่าวประเสริฐ 근데 이유도 없이 แต่ว่าแบบไม่มีเงื่อนไข 괜히 미워하고 เขาเกลียดเรา 괜히 박해하는 사람들이 โจม 있어요. ตีเรามีคนแบบนี้นะครับ 그 사람들은 위로하러 간 건데 난 그 사람들을 คือจริงๆเราไปเพื่อปลอบโยนเขา 먼저 죄인임을 깨닫게 해서 위로하려고 간 เพื่อให้ 건데 เขาตระหนักว่าเขาเป็นคนบาปและเพื่อให้เขาได้รับการปลอบโยน 예수님이 하실 일을 우리가 대신 나간 건데 เราแค่เดินไปแทนพระเยซูคริสต์ 사람들은 이 위로가 듣기 전에 죄가 싫어서 แต่ว่าก่อนที่เขาจะฟังคำปลอบโยนครับ 이 사실을 전하기 위해서 온 사람을 미워하거나 박해하게 돼 เขารังเกีย 있다니까요. จเราและโจมตีเราเพราะฟังแค่เรื่องบาป 그건 여러분들이 진짜 복음 전하러 가보면 느껴요. ถ้าเราไปประกาศจริงๆ เราจะรู้สึกได้ 괜히 아니 무슨 뭐 싫은 소리를 했어요? 아니면 화를 내게 했어요? ไม่ได้พูดอะไรที่แบบว่าทำร้ายจิตใจของเขาหรือด่าเขาไม่ 가가지고 당신 이 죄가 뭔지 알아야 되고 ไปบอกเขาว่าคุณต้องรู้ว่าบาปคืออะไร 그
그 제 문제를 해결하는 그리스도를 만나야 당신의 미래가 있다. แล้วต้องได้พบกับพระเยซูคริสต์คุณถึงจะมีอนาคต 그래서 미리 앞서서 그 사람의 미래를 얘기해 주려고 하면 บอกอนาคตเขาล่วงหน้า 그 사람들은 미워하고 เขา 박해한다니까. จะรังเกียจเราแล้วก็ข่มเหงเราครับ 그게 예언자의 직무라 เนี่ย 이거예요. แหละครับคือหน้าที่ของผู้พยากรณ์ทั้งหลาย 근데 오늘 본문 내용은요. แล้วเนื้อหาของวันนี้ครับ 이 땅에 떨어진 씨의 비유예요. เป็นอุปมาเรื่องเมล็ดพืชที่ตกลงไปในดิน 근데 오늘 그 말씀의 시작이 어떻게 됐느냐면 แต่จุดเริ่มต้นของพระวจนะเริ่มต้นยังไง 그날이에요. 그날에. เริ่มจากคำว่าในวันนั้นครับ 그날이 어떤 날이냐? วันนั้นเป็นวันไหน 우리가 지난주 12장 마지막 절에 ในบทที่ 12 ข้อสุดท้ายในสัปดาห์ที่ผ่านมา 예수님이 그 가족에 대한 개념을 얘기해 ที่พระองค์ 말씀하시는 거야. พูดในเรื่องของความคิดเกี่ยวกับครอบครัว 사람들이 예수님한테 지금 바깥에서 당신네 어머니와 형제들이 기다리고 있다. ว่าผู้คนเนี่ยเดินมาแล้วบอกว่าพี่น้องของท่านและแม่ของท่านเนี่ยพูดกับพระเยซูนะครับอยู่ข้างนอก 그 바깥에서 기다리고 있다고 두 번이나 얘기해 사람들이. แล้วก็บอกว่ารออยู่ถึง2 ครั้ง 그러니까 예수님께서 แล้วพระเยซูก็เลย 누가 어머니고 누가 형제냐. ก็ตอบกลับไปครับว่าใครคือแม่และใครคือพี่น้อง 가족에 대한 개념을 알려주시는 กำลัง 거예요. พูดในความหมายจัดระเบียบในเรื่องของความหมายของคำว่าครอบครัวครับ 그러면서 하시는 말씀이 아버지 뜻대로 하는 자가 가족이라는 거예요. และพระองค์บอกว่าผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละครับคือพี่น้องจริง 다시 말해서 하나님 안에 있을 때 진짜 가족이 되는 ๆนั่น 거예요. หมายความว่าเมื่ออยู่ในพระเจ้าจริงๆ ถึงจะเป็นครอบครัวที่แท้จริง 영원한 가족이 되는 ถึงจะเป็น 거지요. ครอบครัวที่เป็นนิรันดร์ 그래서 여러분들 중에 부모가 형제가 안 믿는 사람들이 진짜 기도하셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นสำหรับเราถ้าใครมีพ่อแม่หรือมีพี่น้องที่เป็นผู้ไม่เชื่อนะครับ เราต้องอธิษฐานจริงๆนะครับ 이 땅에서만 가족이 되면 되겠어요? เราจะเป็นครอบครัวแค่ในแผ่นดินโลกนี้ได้ไหมครับ 영원히 가족이 돼야지. ต้องเป็นครอบครัวนิรันดร์สิครับ 이 땅에서의 형제와 이 땅에서의 부모가 같이 천국에 가야지. พ่อแม่ของเราพี่น้องของเราต้องไปแผ่นดินสวรรค์ร่วมกัน 여러분 그래서 진정한 가족에 대한 개념을 여러분들이 이해해야 เพราะฉะ 돼요. นั้นเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัวจริงๆครับ 세상이 가장 듣기 싫어하는 것 중에 하나가 นี่ 이거라니까요. คือหนึ่งสิ่งที่โลกใบนี้ไม่อยากจะฟัง 내가 어떻게 나만 믿느냐? เราจะเชื่อคนเดียวได้ยังไง 우리 가족들 안 믿는데 어떻게 나만 ครอบ 믿느냐? ครัวไม่มีใครเชื่อเลย ผมจะเชื่อคนเดียวได้ยังไง 맞는 말 같이 보이지만 틀린 ฟังดู 말이에요. เหมือนถูกแต่มันพูดผิดนะครับเนี่ย 빨리 내가 먼저 믿어서 งั้นเราก็ต้องเชื่อก่อนสิครับ 다른 가족, 부모, 형제를 믿게끔 แล้ว 해야지요. ช่วยให้พ่อแม่ครอบครัวสามารถเชื่อได้ 아 가족들 안 믿는데 어떻게 나만 혼자 믿냐고 같이 안 믿으면 소망이 งั้น 없잖아요. ถ้าบอกว่าครอบครัวผมไม่มีใครเชื่อ ผมเชื่อคนเดียวไม่ได้ งั้นผมก็จะไม่เชื่อด้วย เหมือนกับครอบครัว แล้วความหวังอยู่ไหนครับ 그걸 가르쳐 주신 예수께서 이제 앉으셔가지고 제자들한테 가르치시는 거예요. แล้วพระเยซูผู้ทรงตรัสในเรื่องนี้แล้ว หลังจากนั้นพระองค์ทรงประทับนั่ง และทรงสั่งสอนเหล่าสาวกครับ 성경에서 앉는다는 얘기는 뭐예요? ในพระคัมภีร์การที่พระองค์ประทับนั่งเนี่ยหมายความว่าอะไร 성경에서 앉는다는 의미는요. ความหมายของคำว่านั่งในพระคัมภีร์นะครับ 누군가를 가리키는 거예요. เป็นการสั่งสอนใครบางคน 옛날에 구약대로 하면 ถ้าเอาตามพระคัมภีร์เดิมนะครับ 앞에 나와서 가리키는 사람은 앉았고 คนที่สอนข้างหน้าจะนั่ง 배우는 사람들은 서 있어야 되는 거예요. คนเรียนต้องยืนครับ 지금 ตอน 반대지요. นี้เรากำลังทำตรงข้ามกันอยู่ 앞에서 가리키는 사람은 늘 서 있고 คนที่พูดข้างหน้าก็ยืนตลอด 배우는 사람들은 앉아서 ค 딱. นเรียนก็นั่งเรียน 뭐 그거는 시대에 따라서 바뀔 수도 있고 뭐 크게 문제가 안 อันนั้น 되니까 เปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัย มันไม่ได้มีปัญหาใหญ่ 중요한 건 여러분들의 แต่ที่ 중심이에요. สำคัญคือศูนย์กลางใจของเราครับ 앉아서 듣더라도 ถึงแม้ว่าเราจะนั่งฟัง 여러분들이 하나님의 말씀을 듣는 자세가 중요한 แต่ 거예요. ท่าทีในการรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าของเราต่างหากที่สำคัญ 그리고 이 앉는다는 얘기는 통치의 개념이 있어요. แล้ว 통치. การนั่งนะครับมีความหมายในด้านของการปกครองด้วยครับ 우리가 예수님이 지금 어디 계세요? ตอนนี้พระเยซูอยู่ที่ไหนครับ 하나님 보좌 우편에 앉아 계신다 했잖아요. นั่งประทับอยู่ณเบื้องขวาของพระเจ้า 지금 하나님이랑 같이 이 세상을 지금 통치하고 พ 계시는 ระองค์ทรง 거예요. ปกครองร่วมกับพระเจ้าอยู่ 여러분 앉아 계시다. 이게 그냥 앉아 계시는 게 และการที่ 아니에요. พระองค์ทรงนั่งไม่ใช่นั่งเฉย
앉아서 우리를 가르쳐 주시는 거고 นั่งแล้วก็สั่งสอนเรา 이 세상을 통치하고 계시는 ทรงปกค 거예요. รองแผ่นดินนี้ 근데 그분이 오늘 비유로 말씀하신 거예요. และวันนี้พระองค์ทรงตรัสในด้านของอุปมาครับ 왜 비유로 말씀하시느냐? ทำไมพระองค์ต้องตรัสโดยอุปมา 비교를 통해서 알게 비교를 해요. หรือก็คือการเปรียบเทียบ 알아듣게 하기 위해서. เพื่อให้เข้าใจได้ 근데 같은 비유인데요. แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการอุปมาเดียวกันนะครับ 문제는 깨닫는 자가 있고 못 깨닫는 자가 ปัญ 있어요. หามันอยู่ตรงนี้ครับว่ามีคนที่ตระหนักและมีคนที่ไม่ตระหนัก 여러분 어디 가서 복음을 전할 때 ทุกท่านครับเวลาเราไปประกาศข่าวประเสริฐที่ไหน 뭔가 비유를 들어서 얘기하면요. แล้วเรายกตัวอย่างให้เขาฟังนะครับ 그는 이해하기 쉽게 하기 위해서 비유를 드는 เรา 건데 ยกตัวอย่างเพื่อให้เขาเข้าใจถูกไหมครับ 그걸 올바르게 비유를 알아듣는 사람이 있어요. มันจะมีคนที่ฟังแล้วเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือการยกตัวอย่างหรือเป็นการอุปมา 근데 어떤 사람은 แต่อีกประเภทหนึ่งครับ 그 비유에서 비유의 의미는 생각 안 하고 거기서 뭔가 잘못된 것만 탁 들어가지고 꼬집어내려고 하는 사람이 있어요. ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ว่าเขาไม่ได้ฟังถึงโดยที่คิดถึงความหมายของการยกตัวอย่างนั้น แต่หาข้อผิดพลาดและตำหนิเรา 그 의미는 뭐냐면 หมายความว่าอะไร 비유를 통해서 깨닫게 하려는 의도도 뜻도 있지만 또 하나의 뜻은 뭐냐면 듣지 못하게 하는 거예요. 듣지 못할 자들은. การที่พระองค์ทรงอุปมานะครับมีสองความหมายอันหนึงคือเพื่อให้ตระหนักและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อไม่ให้ตระหนัก 그래서 여러분들이 어디 가서 이렇게 말씀을 전할 때 복음을 전할 때 비유를 들어서 얘기해 보면 그 사람의 말씀을 듣는 거 보면 알아요. 아, 이 사람이 준비된 자다, 준비되지 않은 เพ 자다. ราะฉะนั้นเวลาเราไปประกาศข่าวประเสริฐนะครับเราแค่ยกตัวอย่างบางเรื่องให้เขาฟังเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นคนที่ถูกเตรียมไหมหรือไม่ใช่ 비유는 뭐냐? 비교하는 건데 มันคือการเปรียบเทียบ 다른 걸 비교해서 얘기를 하는 มัน 건데요. คือการเปรียบเทียบกับเรื่องบางเรื่องให้ฟัง 예수님이 비유로 드신 이유를 정리해서 말씀드리면 그거예요. 하나는 깨닫게 하기 위해서, 하나는 듣지 못하는 사람을 위해서. เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงอุปมานะครับถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ เพื่อให้มีคนที่ตระหนักและเพื่อไม่ให้มีคนที่ตระหนัก 비유를 해도 듣지 못하는 사람은 못 เพราะ 듣거든요. ถึงแม้ว่าจะอุปมาไปแล้ว หรือเปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็ฟังไม่ได้ก็มีอยู่ 그래서 오늘 그 네 가지 땅의 비유를 든 거예요. แล้ววันนี้พระองค์ทรงอุปมาถึงดินทั้ง 4 ประเภทครับ 네 가지 땅이 뭐예요? มีอะไรบ้างครับ 길가밭, ตามหนทาง 골짝밭, พื้นหิน 가시밭, ต้นน้ 옥토밭. ำดินดี 이거는요. 네 가지잖아요. 네 가지. สิ่งนี้มีทั้งหมด 4 อย่างถูกไหมครับ 성경에서 네 가지는요. 세상을 의미하는 거예요. เลข 세상을. 4ในพระคัมภีร์บ่งบอกถึงโลก 그 세상은 이런 구조로 돼 있다 이거예요. นั่นหมายความว่าโลกเนี่ยอยู่ในองค์ประกอบแบบนี้ 길가밭은 뭐지요? ข้างทางหรือตามหนทางนั้นเป็นยังไงครับ 길가에 씨를 뿌렸어. เอาเมล็ดพันธุ์ไปหว่านข้างทาง 그럼 뭐가 어떻게 돼요? แล้วมันจะเป็นยังไงครับ 새가 갖고 날아가는 거예요. นกก็จะมากินแล้วก็ไป 골짝밭에 뿌렸어. พื้นหิน 그러면 땅이 자라질 못하는 거야. 조금만 자라다 마는 거야. มันก็จะเติบโตได้แค่หน่อยหนึ่งครับ 가시밭에 뿌렸어요. แล้วต้นน้ำนะครับ 가시덤불에 걸려가지고 자라지를 못하는 거예요. มันก็ไม่สามารถเติบโตได้เพราะมันไปพันกับต้นน้ำ 옥토밭에 뿌렸어요. แล้วไปหว่านที่ดินดีครับ 근데 오늘 말씀이 거기에 열매가 맺는데 100배, 60배, 30배. แล้วในนั้นพระวจนะก็บอกว่าดินดีเกิดผล100 เท่า 60 เท่าและ 30 เท่า 여러분 세상의 구조는 이렇게 돼 있어요. ทุกท่านครับองค์ประกอบของโลกเป็นแบบนี้ 이게 이 네 가지가 전부 우리의 상태예요. 우리의 สี่ 상태. สิ่งนี้4ประเภทนี้บ่งบอกถึงสภาพของเรา 우리의 말씀 듣는 상태, 영적 상태. มันคือสภาพของการรับฟังพระวจนะสภาพฝ่ายวิญญาณของเราเอง 여러분들이 말씀을 들으면서 내 상태가 지금 어디에 있는지를 체크하면 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเมื่อเรารับฟังพระวจนะขอให้เราตรวจสอบครับว่าเราอยู่ดินไหน 말씀이 들리기 전에 아예 사단이 가져가 버리는 거야. ก่อนที่จะฟังพระวจนะซาตานเอาไปแล้ว 그 상태는 어떤 상태? 말씀이 잘 안 들려. สภาพแบบไหน สภาพนี้เป็นสภาพที่ฟังไม่รู้เรื่องครับฟังไม่ได้ 골짝밭 상태는 어떤 거냐? อ้าวแล้วพื้นหินล่ะครับเป็นยังไง 듣긴 들었는데 ฟังกับฟังอยู่ 뭔가 와닿는 게 없어. แต่มันไม่มีอะไรแบบท
ทัดใจเราเลย 다시 와서 뭐냐? ต้นน้ำนะครับเป็นยังไง 와 닿는 순간 와닿는데 มันประทับใจแป๊บหนึ่ง 그냥 기억이 안 나요. แต่จำไม่ได้แล้ว 옥토밭은 뭐냐? ดินดีนะครับ 그게 너무 내 마음속에 와닿는 거야. มันทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 그렇지, 그렇지, 그렇지. ใช่ใช่ใช่ 내가 그렇지, 내 얘기구나. เราเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องของเรา 그럼 거기서 และ 열매를 ในนั้น 맺는 거예요. มันก็จะมีผลขึ้นตามนั้น 그러니까 여러분이 이걸 늘 날마다 말씀을 들을 때마다 체크를 해야 돼요. งั้นในทุกๆ ครั้งที่เรารับฟังพระวจนะของพระเจ้า เราต้องตรวจสอบสภาพของเราทุกๆ ครั้ง 여러분이 이 상태가 สภาพของเรานี้ 여러분들로 끝나는 게 มัน 아니라니까요. จะไม่จบลงที่สภาพเรานะครับ 다른 사람한테 영향을 มัน 줘요. จะให้อิทธิพลกับผู้อื่นด้วย 나는 영향을 안 주는 것 같아도 เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ให้อิทธิพลกับใครนะครับ 다른 사람은 알고 있어요. แต่คนอื่นเขาจะรู้ครับ 길가밭 상태가 어떤 상태냐? สภาพที่เป็นแค่ข้างทางเป็นยังไง 여러분들이 말씀은 듣는데 길가밭 정도의 수준이면요. ถ้าเราฟังพระวจนะแต่ระดับของเราอยู่แค่ข้างทางนะครับ 여러분들이 집에 가면 เมื่อเรากลับไปที่บ้าน 여러분 식구들의 일기예보야. เราก็จะกลายเราจะกลายเป็นพยากรณ์อากาศของครอบครัวเรา 일기예보가 뭐예요? พยากรณ์อากาศคืออะไรครับ 그 예보에 따라서 내가 움직이잖아. ขึ้นอยู่กับพยากรณ์เราก็จะต้องทำตามนั้น 내 요즘에 많이 해봤거든요. และเดี๋ยวนี้อาจารย์ทำแบบนี้บ่อย 아침에 일어나자마자 요즘은 습관이 날씨부터 봐. เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้วลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บดูพยากรณ์อากาศก่อน 오늘 비 온다 그러면 빨리 안으로 들여놔. ถ้าวันนี้ฝนตกปุ๊บเอาผ้าที่ตากอยู่เข้ามาไว้ข้างใน 오늘 비 안 온다. วันนี้ฝนไม่ 빨리 ตก 빨래 바깥으로 ก็จะ 내놔요. เอาผ้าที่ซักเอาไปไว้ข้างนอก 이게 일기예보예요. เนี่ยพยากรณ์อากาศ 길가밭 정도의 수준이 되면 다른 사람들이 이 사람을 보고 일기예보로 본다니까. มันจะกลายเป็นแบบนี้ถ้าเราอยู่ในระดับของเป็นแค่ข้างทาง เราจะเป็นพยากรณ์อากาศที่คนอื่นจะมองเราแล้วก็ทำตามที่เราเป็น 딱 봤는데 이 사람 상태가 좋아 그러면 오늘은 조금 ถ้า 괜찮은가? มองดูปุ๊บโอสภาพเขาโอเคอยู่โอเค วันนี้ไว้ใจได้อยู่ 근데 얼굴을 찡그리고 있어. สักพักหนึ่งหน้าเริ่มเสียแล้ว 이제 불안하게 저것도 큰일. เริ่มกระสับกระส่ายแล้วครับว่าต้องทำยังไงกับเขา 여러분이 최소한 일기예보가 되면 되겠어요? อย่างน้อยจะเป็นพยากรณ์อากาศได้ไหมครับทุกท่าน 이 상태에 따라서 여러분 나만 그럼 괜찮은데 내 상태에 따라서 다른 사람이 영향을 ขึ้นอ 받는다니까요. ยู่กับสภาพของเราถ้าสภาพของเรามันจบลงที่เราจะไม่เป็นไร แต่สภาพของเรามันไม่ได้จบที่เราครับมันมอบอิทธิพลให้กับคนอื่นด้วย 그래서 우리는 자꾸 길가밭에서 계속 머물러 있으면 안 แล้ว 돼요. อย่าอยู่แค่ข้างทางและอยู่ข้างทางต่อไปครับทุกท่าน 길가 머무는 사람은 집에서 직장에서 곳곳에서 다른 사람의 일기예보가 된다니까. เพราะว่าถ้าเราเป็นแค่ข้างทาง เราก็จะเป็นพยากรณ์อากาศที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานที่อื่น 올라가야죠. 돌짝밭으로. เราต้องขึ้นไปอีกครับเป็น 다시 봤어. ขึ้นไปอีกครับ บุก กลาง บัส ต้นหนามขึ้นไปอีกครับ ดินดี 하나님은 원하시는 게 이거예요. สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือสิ่งนี้ 시작은 비록 길가밭에서 해도 เริ่มต้นแน่นอนเราอาจจะเริ่มต้นไปแค่ข้างทาง 점점 변해서 옥토밭이 되는 แต่ 거예요. ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นดินดี 무슨 얘기인지 알겠죠? เข้าใจใช่ไหมครับ 그래서 세상 가운데 แล้วท่ามกลางโลกนี้ 세상에 좋은 영향을 주느냐 나쁜 영향을 주느냐 เราให้อิทธิพลที่ดี หรือเราให้อิทธิพลที่แย่ 내 상태를 날마다 우리가 점검해야 ขอให้ 되는 เราตรวจสอบสภาพของเราทุกวันครับ 중요한 건 뭐냐 하나님은 옥토가로 만들어 가시는 거예요 สิ่ง 지금 ที่สำคัญคือตอนเนี้ยพระเจ้ากำลังสร้างเราให้เป็นดินดีอยู่ 그다음에 이거 뭐예요 옥토밭이 이 땅에 있는 게 และ 소망이에요 การที่โลกนี้มีดินดีเนี่ยแหละความหวังแล้ว 여러분 나는 비록 길가지만 저쪽에 옥토밭이 있다는 게 ทุก 소망이라니까요 ท่านครับเราอาจจะเป็นแค่ข้างทาง แต่เราเห็นว่ามันมีดินดีอยู่ นั่นแหละครับความหวัง 그래서 그 소망을 보고 나도 따라가는 แล้วเมื่อเราม 거예요 องเห็นความหวังนั้นเราก็เลยเดินตามเขาได้ 그래서 여러분 온전한 옥토가 뭔지 알아야 돼요 เพราะฉะนั้น 온전한 ทุก 옥토 ท่านครับเราจำเป็นที่ต้องรู้ครับว่าดินดีที่สมบูรณ์นั้นเป็นยังไง 옥토는요 ดินดีนะครับ 다른 땅에 영향을 줘야 돼요 ต้องให้อิทธิพลต่อดินอื่นครับ 옥토라고 나 혼자만 잘 자라고 있는 나 혼자만 결실을 맺는 게 옥토가 아니에요 ดินดีไม่ใช่ดินที่เราเกิดผลแค่นั้นเป็นพอแล้วไม่ใช่ 다른 땅에 영향을 줘요 แต่ให้อิทธิพลกับดินอื่นด้วยครับ 그 증거가 뭐냐 แล้วหลักฐานนั้นคืออะไร 그
그게 열매예요. นั่นคือผลครับ 열매를 우리가 그 땅이 좋은가 나쁜가를 뭘로 알 수 있느냐? ดินนั้นดีหรือไม่ดี เรารู้ได้โดยผ่านอะไรครับ 다른 걸로 알 수 없어요. อย่างอื่นเรารู้ไม่ได้ครับ 진짜 할 수 있는 건 뭐냐? สิ่งที่เราจะรู้ได้จริงๆคืออะไร 열매라니까요. ผลครับ 절대 여러분 길가 돌짝밭 가시밭에서는 열매가 날 수가 없어요. ท่านครับในข้างทางในพื้นหินในกลางต้นน้ำไม่สามารถมีผลได้ครับ 근데 옥토는 แต่ว่าดินดีนั้น 내가 스스로 옥토밭이 될 수 เรา 없어요. ไม่สามารถเป็นดินดีด้วยตัวเราเองครับ 그 땅이 무슨 능력이 있어가지고 땅이 혼자 스스로 옥토밭이 돼요. แผ่นดินหรือดินนั้นมีความสามารถอะไรที่จะแปลงร่างให้เป็นดินดีเองได้ 누군가가 그 땅을 기경하라. มันต้องมีใครบางคนที่ไปพรวนดินนั้น 그 땅을 누군가가 뒤집어줘야 되는 ต้องมี 거예요. ใครไปพลิกแผ่นดินนั้นให้ 그래서 누구를 만나느냐가 중요한 มันเลย 거예요. สำคัญคำว่าเราเจอกับใคร 여러분들이 주변 사람들과 더불어서 เพราะฉะนั้นกับคนรอบข้างของเรา 나는 좀 그렇지만 계속해서 내가 다른 사람과 함께 갈 때 เราอาจจะคนเดียวไม่ไหว แต่เมื่อเราไปร่วมกับคนอื่น 그다음에 우리가 이런 말씀 시간을 통해서 자꾸 내가 변해가는 โดยผ่าน 거예요. พระวจนะเรามีการเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆต่างหากครับ 근데 누구를 만나느냐가 중요한 거예요. มันเลยสำคัญ 누구를. ว่าเราพบเจอกับใคร 또 연약한 사람일수록 ยิ่งเป็นคนที่อ่อนแอนะครับ 자꾸 똑같은 사람이랑만 같이 있지 อย่า 말고 พยายามอยู่กับคนที่เหมือนกับเรา 나보다 좀 힘 있는 사람한테 가서 날 좀 도와달라고 얘기하는 거예요, ไปหาคน 여러분. ที่มีกำลังกับเราแล้วบอกเขาครับว่าช่วยผมหน่อย 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 구절의 말씀이 뭐라고 해요? ในข้อที่ 9 ตัดว่าอะไรครับ 귀 있는 자는 ใครมีหู 들을지어다. จงฟังเถิด 우리가요 ทุกท่านครับ 알아듣는 게 굉장히 การที่ 중요해요. เราได้ยินรู้เรื่องเนี่ยสำคัญมากนะครับ 알아듣는 게 การ 시작이라니까요. ได้ยินรู้เรื่องนั้นคือการเริ่มต้น 여러분들이 오늘 말씀을 들으면서 내가 맞다 하면 알아들은 거예요. 맞다라고 เรา 하면 ฟังพระวจนะวันนี้แล้วก็อ๋อใช่นั่นหมายความเรารู้เรื่องแล้ว 비록 나는 이거랑 상관이 없어도 แน่นอนว่าเราอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องก็ได้ 이 말씀 자체가 저 말씀이 맞다. แต่พอฟังพระวจนะแล้วอ๋อพระวจนะคำของพระเจ้าถูก 그럼 여러분 알아들은 นั่นหมาย 거예요. ความเราฟังรู้เรื่องครับ 여러분 우리 ทุ 인생은요 กท่านครับชีวิตของเรานะครับ 미완성이에요. คือไม่สมบูรณ์ 한국의 어느 가수가 มีนักร้องคนหนึ่งของเกาหลี 노래를 불렀어요. 이 제목을 가지고 เขาแต่งเพลงหัวข้อว่า ชีวิตคือความไม่สมบูรณ์ 인생은 미완성. ชีวิตคือความไม่สมบูรณ์ 그러면서 뭐라고 표현을 했느냐? แล้วเขาร้องว่าอะไรรู้ไหมครับ 쓰다가 많은 편지, เป็นจดหมายที่เขียนแล้วหยุดไป 그리다 많은 그림, เป็นภาพที่วาดแล้วหยุดไป 부르다 많은 노래, เพลงที่ร้องแล้วหยุดไป 새기다 많은 조각. เครื่องแกะสลักที่แกะแล้วหยุดไป 편지를 다 쓰고 싶은데 อยากจะเขียนจดหมายให้จบ 다 못 쓰고 중간에 끊겨. แต่เขียนไม่จบ แล้วก็หยุดกลางคัน 노래를 다 부르고 싶은데 อยากจะร้องเพลงให้จบเพลง 노래가 다 부르기 전에 중간에 끊겨. แต่ก่อนจะร้องจบเพลงก็ร้องหยุดกลางคัน 그림을 다 그리고 싶은데 อยากจะวาดรูปให้มันเสร็จ 중간에 끊기는 แต่ 거예요. ว่าถูกหยุดไป 여러분 우리가 인생이 뭐 내가 원하는 대로 다 이루어지는 것 같아요? ชีวิตเราเหมือนกับว่า ทุกท่านคิดว่าชีวิตเราเป็นไปตามที่เราหวังไว้ทุกอย่างไหมครับ 이루어지지 않거든요. ไม่ครับ 내 뜻대로는 다 이루어지지 않는다고. มันจะไม่เป็นไปตามดั่งใจเราทั้งหมด 그래서 세상의 사람들이 다 인정하는 นี่ 거예요. คือสิ่งที่คนบนโลกทุกคนยอมรับ 인생은 완성으로 끝나는 게 아니라 미완성으로 ว่า 끝나는구나. ชีวิตจะไม่จบลงโดยคำว่าสมบูรณ์ แต่จะจบลงด้วยคำว่าไม่สมบูรณ์ 그러면서도 แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น 마음에는 뭐가 있어요? ในใจมีอะไรอยู่ครับ 곱게 쓰고 싶고 อยากจะเขียนให้สวย 아름답게 부르고 싶고 อยากจะล้อให้งดงาม 아름답게 그리고 อยา 싶은 กจะ 거예요. วาดให้งดงาม 그러나 그게 แต่สิ่งเหล่านั้น 내 수준으로는 안 되는 ด้วย 거예요. ระดับของเรามันทำให้สมบูรณ์ไม่ได้ 그래서 우리 수준으로 되는 인생 เพราะ 같으면 ฉะนั้นถ้าชีวิตเรามาเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ได้โดยระดับของเรานะครับ 하나님께서 다른 방법을 พระเจ้าก็ค 쓰셨겠지요. งใช้วิธีอื่นไปแล้ว 우리 수준으로 안 되기 때문에 แต่เพราะว่าชีวิตเรามันไม่สามารถสมบูรณ์ได้ด้วยระดับของเราเอง 그리스도를
그리스도를 보내서 우리 인생에 그리스도가 개입하신 พระองค์ 거예요. จึงประทานพระคริสต์ให้เพื่อให้พระคริสต์เข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเรา 그래서 우리가 인생은 내가 열심히 사는 것도 중요하지만 살기 전에 내 인생은 우리의 인생은 완성할 수가 없구나 이걸 인정을 해야 เพราะฉะ 돼요. นั้นแน่นอนครับว่าชีวิตของเราต้องใช้ชีวิตอย่างสุดความสามารถหรือเต็มที่นะครับ แต่ขอให้เราก่อนที่เราจะเริ่มอย่างเต็มที่เนี่ยขอให้เรายอมรับก่อนครับว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ 여러분 여기 태국에 산다고 여러분들 나라라고 해서 여기 여러분 나라 같아요? เราใช้ชีวิตในแผ่นดินไทย ใช้ชีวิตเป็นคนไทยคิดว่าแผ่นดินไทยเป็นของทุกท่านเหรอครับ 우리 한국 사람들 입장에서는 우리나라가 아니라 타국 다른 나라죠. 다른 ถ้า 나라. ดูในมุมของคนเกาหลีที่นี่คือต่างประเทศถูกไหมครับ 그럼 우리 외국에서 온 사람은 여기는 타국이고 여기 여러분들이 산다고 해가지고 여기가 여러분 나라 같아요? งั้นสำหรับคนต่างชาติที่อยู่ที่ไทย มองว่าที่นี่คือต่างประเทศ แล้วคิดว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย นี่คือแผ่นดินของคนไทยเหรอครับ 여러분 이 땅에서 사는 동안만큼은 태국 사람한테는 여기가 자기네 나라지요. ทุกท่านครับแน่นอนว่าในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่แผ่นดินไทยคือแผ่นดินของทุกท่าน 근데 인생이 다 끝날 때쯤 되면 แต่ว่าพอจะจบชีวิตแล้วนะครับ 고백할 수 없는 건 뭐냐면 สิ่งที่ไม่สามารถสารภาพได้คืออะไรรู้ไหมครับ 태국 사람 역시 이 땅은 여러분의 땅이 아니라 타국이에요. 타국. เพราะ 다른 แม้กระ 나라. ทั่งสำหรับคนไทยเองแผ่นดินนี้ก็เป็นแดนต่างชาติเช่นกัน 진짜 내 나라는 어디가 내 나라예요? เพราะว่าแผ่นดินของเราที่แท้จริงคืออะไรครับ 내가 영원히 사는 곳이 내 나라지요. ที่เราอยู่จนนิรันดร์นั่นแหละแผ่นดินเรา 내 나라를 떠나면 전부 다 ถ้า 타국이에요. อยู่นอกแผ่นดินเราทุกอย่างคือต่างชาติหมด 한국에 왔기 때문에 우리 외국 사람들이 한국에서 왔기 때문에 외국 사람이 우리한테만 여기가 타국이 아니라 มันไม่ใช่ว่าที่นี่เป็นดินแดนต่างชาติของคนต่างชาติเท่านั้น 여러분들이 미래를 보고 영원히 แต่ 보면 ถ้าเรามองดูอนาคตและมองดูนิรันดร์นะครับ 여러분들의 영원한 나라는 แผ่นดินที่เป็นนิรันดร์ คือ 천국이에요. แผ่นดินสวรรค์เท่านั้นครับ 여기는 타국이에요. เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นแดนต่างชาติของเราด้วย 외국에서 왔기 때문에 우리만 나그네가 아니라 여기 태국에 사는 여러분들도 ไม่ใช่ 나그네예요. แค่คนต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่ที่เป็นคนที่เป็นนักเดินทางเราที่อยู่ที่ไทยก็เป็นนักเดินทางเช่นกัน 왜냐? เพราะอะไร 여러분들이 알아듣는 걸로 끝나는 것이 아니라 알아보는 것도 있어야 มัน 돼요. ไม่ใช่จบลงที่การที่เราได้ยินและรู้เรื่องครับ แต่เราต้องมองเห็นอย่างชัดเจนด้วย 여러분이 알아보든 못 알아보든 미래는 ไม่ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม 반드시 종말의 때에 돈의 문제가 오게 돼 있어요. อนาคตจะมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนครับ 음란의 문제가 오게 돼 มี 있어요. ปัญหาของราคะเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับ 배교의 문제가 오게 돼 มี 있어요. ปัญหาของการหักหลังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ 개인적으로나 ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว 나라적으로나 หรือประเท 가정적으로나 ศหรือครอบครัว 가장 어려울 때가 언제냐? 돈 문제가 왔을 때예요. ลำบากที่สุดคือตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่มีปัญหาการเงิน 그 마지막 때에 음란의 문제가 오게 돼 และ 있어요. ในวาระสุดท้ายจะมีปัญหาในเรื่องของเพศด้วย 교회를 떠나려고 하고 있어요. แล้วละทิ้งคริสตจักร 이 말세 때 우리와 상관없이 찾아오는 นี่ 일들이에요. คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยไม่เกี่ยวข้องกับเราครับ 그럼 이 돈을 우리가 이기려면 어떻게 이겨야 되느냐? งั้นถ้าเราจะเอาชนะเงินเราต้องเอาชนะยังไง 돈 소중하고 귀중하고 있으면 편리하고 막 여러 가지 돈에 대한 얘기가 많죠. เงินนะครับมีคำขยายความที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ทำให้สะดวก 근데 이 돈에 대해서 승리할 수 있는 방법은 แต่ว่าวิธีที่จะมีชัยชนะต่อการ 세상 사람들이 다 좋아하는 돈이지만 มันคือเงินที่คนทั้งโลกชอบ 그러나 แต่ 말씀이 พระวจนะ 여기에 대해서 여러분 결론이 나와야 เพราะเรามี 돼요. บทสรุปแบบนี้ 여러분 언제고 여러분들을 공격하는 것이 뭐냐면 돈과 그 다음에 สิ่ง 음란이에요. ที่จะโจมตีเรานะครับคือเงินและต่อมาคือเรื่องเพศ 그래서 여러분이 그러나 나는 เราจึงต้องมีคำว่าแต่ครับ 기도라는 이게 나와야 แต่ 돼요. เราอธิษฐาน 그러나 나가 나와야 된다는 ต้องมี 거예요. คำว่าแต่จริงๆนะครับ 이제는 교회가 점점 타락하고 시험이 들면 전부 다 교회를 떠나려 그래요. แล้วเมื่อคริสตจักรอยู่ท่ามกลางความยากลำบากผู้คนก็จะออกจากคริสตจักรไป 떠나는 정도가 아니라 그러나 나는 전도. แต่ไม่ใช่แค่ออกไปครับสำหรับเราแล้วต้องเป็นแต่เราจะประกาศ 여러분 이걸 알아볼 수 있어야 돼요. เราต้องเห็นสิ่งนี้ครับ 그래야 여러분들이요 สำหรับเราแล้ว 이제는
이걸 통해서 믿게 되는 เรา 거야. ถึงจะได้เชื่อครับ 믿게 된다는 게 뭐예요? คำว่าได้เชื่อเนี่ยหมายความว่ายังไง 믿음대로. ตามความเชื่อ 믿음대로가 마가복음 9장 23절 할 수 있거든이 무슨 일이냐? 믿는 자에게 못할 일이 없다. 마가복음 9장 23절. ในมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 23 นะครับตรัสกับบิดานั้นว่าถ้าช่วยได้ หรือใครเชื่อก็ทำได้ทุกสิ่ง 여러분 우리가 말하면 말대로 되는 것처럼요. 믿음은 믿음대로 ทุก 돼요. ท่านครับเหมือนกับที่เราพูดอะไรก็จะเป็นไปที่เราพูด ถ้าเราเชื่ออะไรก็จะเป็นไปตามที่เราเชื่อด้วยเช่นกันครับ 여러분 믿음은 정확한 ทุก 거예요. ท่านครับความเชื่อเป็นสิ่งที่ชัดเจนมาก 내 믿음대로 ตามความเชื่อ 내 삶으로 나타나게 돼 있어요, มันจะป 여러분. รากฏออกมาเป็นการดำเนินชีวิตครับ 기도대로. ตามการอธิษฐาน 이게 마가복음 11장 2절이에요. ในมาระโกบทที่ 11 ข้อ 1 ครับ 예수님이 가면은 그 당나귀가 기다리고 있을 것이다. ว่าเมื่อไปแล้วจะมีลารออยู่ 한 번도 타본 적이 없는 당나귀가 기다리고 있을 것이다. ลาที่ไม่เคยขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็จะรอเราอยู่ 주께서 쓰시겠다고 해라. แล้วบอกว่าเราจะใช้ 왜요? 예수님은 기도하시는 เพราะ 분이니까. พระเยซูเป็นผู้ที่อธิษฐานครับ 기도하는 대로 ก็เป็นไปตามที่อธิษฐาน 보이게 돼 있고 되게 돼 있는 แล้ว 거예요. ตามการอธิษฐานจะมองเห็นและเป็นไปตามนั้น 여러분 진짜 기도한다 그 무서운 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐานจริง ๆ อันนี้น่ากลัวนะครับ 왜? 기도대로 되니까. เพราะมันจะเป็นไปตามที่อธิษฐาน 내가 하나님 앞에 믿으면 믿음대로 되고 기도하면 기도대로 되는 ถ้าเรา 거예요. เชื่อพระเจ้าเราเชื่อก็จะเป็นไปตามที่เราเชื่อ ถ้าเราอธิษฐานก็จะเป็นไปตามที่เราอธิษฐาน 그럼 어떻게 되느냐? แล้วท้ายที่สุดจะเป็นยังไง 마지막에는 말하는 대로 되는 거예요. ท้ายที่สุดจะกลายเป็นไปตามที่เราพูดครับ 마가복음 11장 23절. ในมาระโกบทที่11 ข้อที่ 23 믿음대로 기도하는 대로 말하는 대로 그대로 되는 거예요. 그대로. ตามที่เชื่อตามที่อธิษฐานตามที่พูดก็จะเป็นไปตามนั้น 정확해요. ชัดเจนมากนะครับ 믿음은 เพราะความเชื่อ 믿음대로 จะ 이루어진다니까요. ปรากฏออกมาเป็นความเชื่อ 내가 90% 믿으면 90% ถ้าเรา 되는 เชื่อ 거예요. 90%มันก็จะเป็นผล 90% 기도도 마찬가지예요. คำอธิษฐานก็เช่นกัน 내 말도 마찬가지라니까요. คำพูดของเราก็เช่นกัน 그래서 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 땅에서 여러분들이 한번 점검을 해보세요. ในแผ่นดินนี้ขอทุกท่านลองตรวจสอบดูครับ 자, 돈이 있어요. มีเงิน 사람들이 좋아하는 돈, มีเงินที่ผู้คนชอบ 명예, ชื่อเสียง 권력, อำนาจ 인기, ความเป็นนิยม 오래 사는 거, การมีชีวิตยืนยาว 세상이 좋아하는 거 많죠. อันนี้เป็นสิ่งที่โลกชอบเยอะเลยถูกไหมครับ 이거와 สิ่งเหล่านี้ 복음 ข่าวประเสริฐ 비교했을 때 และตอนที่เราเอาสองสิ่งนี้เปรียบเทียบกัน 여러분들이 어느 쪽으로 결단하느냐에 따라서 เราจะเลือกฝั่งไหน 여러분들의 미래가 나오고 여러분들의 현실이 나오는 거예요. มันจะปรากฏออกมาเป็นอนาคตของเราและความเป็นจริงของเรา 내가 복음보다는 มากกว่าข่าวประเสริฐ 이게 더 크다? เราเห็นเงินชื่อเสียงอำนาจความนิยม อายุยาวใหญ่กว่า 그럼 여러분들의 배경은 ถ้าเป็นแบบนั้นภูมิหลังของเรา 지옥이 되는 거야. ก็จะกลายเป็นนรกครับ 배경이에요, 배경. ภูมิหลัง 내가 돈, 명예, 권력, 인기, 장수 다 좋지만 그래도 내가 복음이지. แต่กลับกันเรามองว่าเงินชื่อเสียงอำนาจ ความนิยมอายุยืนยาวก็ดีแต่เรามองเห็นว่าข่าวประเสริฐใหญ่กว่า 그럼 여러분 배경이 천국이 되는 งั้ 거예요. นภูมิหลังของเราก็จะเป็นแผ่นดินสวรรค์ครับ 근데 내가 지금 แต่ตอนนี้ 이 두 개를 지금 가지고 갈등하고 있어. เรามองสองสิ่งนี้และกำลังขัดแย้งกันอยู่ในใจ 그럼 지옥도 아니고 천국도 아니고 어디죠? ถ้าเป็นแบบนั้นสวรรค์ก็ไม่ใช่นรกก็ไม่ใช่เป็นที่ไหนครับ 세상에 있는 거예요, 세상에. อยู่ในโลกนี่แหละครับ 세상은 이거 갈등하고 เพราะ 있거든요. โลกอะสับสนเรื่องนี้อยู่ 갈등 안 하는 사람은 คน 지옥이고 ที่ไม่สับสนน่ะคือนรกแล้ว 결론 내린 사람은 คน 천국이고 ที่มีบทสรุปแล้วก็สวรรค์แล้ว 갈등하는 사람은 지금 세상이라니까. คนที่กำลังคือกลางๆอยู่ ก็อยู่บนโลกนั่นแหละครับ 내 나름대로 진단을 한번 해본 거예요. 내가 그냥 진단을 อันนี้อาจารย์ 여러분들. ลองเอาไปวินิจฉัยดูมา
나는 맞다고 생각하는데 여러분 틀리다면 할 수 อา 없지요. จารย์คิดว่าอันเนี้ยมันถูก แต่ถ้า เนี่ย เราคิดว่าผิดก็อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ 내 개인의 진단 อัน 방법이라니까요. นี้เป็นวิธีการตรวจสอบตัวเองของส่วนตัว 세상이 좋아하는 것들, ว่าสิ่งที่โลกชอบ 하나님이 주신 거. กับสิ่งที่พระเจ้าให้ 여기서 내가 어느 걸 선택하느냐에 따라서 ในนี้เราเลือกอะไร 내 배경이 ภูมิหลังของเรา 달라지는 거야. มันก็จะเปลี่ยนไป 그 배경을 가지고 내가 이 땅에서 사는 거야. แล้วเราก็ใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้โดยภูมิหลังเนี้แหละครับ 그래서 좋은 땅에 살면 뭐냐? เพราะฉะนั้นชีวิตของดินดีคืออะไร 하나님은 이미 우리에게 좋은 땅을 허락하셨어요. พระเจ้ามอบดินดีให้กับเราแล้ว 하나님은 우리를 좋은 땅에 살도록 선택해 주셨어요. แล้วพระเจ้าเลือกให้เราอยู่ในดินดีด้วย 그럼 이제 남은 거 뭐냐? 우리의 선택만 남은 거예요. งั้นที่เหลืออะไรเหลือการเลือกของเราครับ 하나님이 우리를 พระเจ้า 눈에 보이는 거와 눈에 안 보이는 거 ระหว่างสิ่งที่ตามองเห็นกับสิ่งที่ตามองไม่เห็น 이거를 선택할 수 있는 기회를 우리에게 주신 พระ 거예요. เจ้ามอบโอกาสให้เราสามารถเลือกสิ่งนี้ได้ 하나님은 우리에게 이걸 주신 게 아니라 이걸 주셨어요. เพราะพระเจ้าไม่ได้มอบสิ่งที่โลกชอบครับแต่พระเจ้าทรงมอบข่าวประเสริฐให้เรา 세상 사람들한테는 그냥 이대로 두고 그 중에서 우리를 끄집어내서 이걸 주셨다고요. สำหรับคนในโลกพระเจ้าก็ปล่อยเขาไว้ และพระเจ้าเลือกเราออกมาดึงเราออกมาและมอบข่าวประเสริฐให้เรา 그러니까 선악과를 따먹을래? 안 따먹을래? งั้นคำถามง่ายๆครับว่าจะกินไหมผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วหรือไม่กิน 십자가의 길을 따라갈래? 안 따라갈래? จะตามทางของไม้กางเขนไหมหรือไม่ตาม 다른 사람은 기회조차 없는 거죠 지금. คนอื่นไม่มีแม้กระทั่งโอกาสครับ 나도 과거에 여기 ใน 있었다니까는요. อดีตอาจารย์ก็เคยอยู่นี่ 옛날에 이거 관심 เมื่อก่อน 없었지요. ไม่สนใจด้วยซ้ำครับว่าข่าวประเสริฐคืออะไร 그냥 아는 것으로 그쳤죠. แค่จบลงที่การรู้ 근데 지금은 แต่ตอนนี้ 가끔 이쪽으로 갈 때도 있지만 그래도 많이 이쪽에 있어요. แน่นอนว่าอาจจะมีบางครั้งที่โดดไปฝั่งนู้นบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งข่าวประเสริฐ 지금 현재 세상에 있으니까 เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกอยู่ 복음 쪽으로 가느냐? 지옥 쪽으로 가느냐? เราจะไปทางข่าวประเสริฐหรือไปทางนรก 하나님은 우리에게 좋은 땅을 주셨다 이거야. พระเจ้าให้ดินดีกับเราแล้ว 옥토밭과 같이 살 수 있도록 ให้เราใช้ชีวิตได้เหมือนอย่างดินดี 옥토밭에서 살도록. ให้ใช้ชีวิตในดินดี 근데 그냥 옥토밭 처음부터 옥토밭이 아니라 사람에 따라 다르지요. แต่ไม่ได้เป็นดินดีตั้งแต่แรก แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน 하나님이 은혜로 처음부터 옥토밭으로 시작한 사람이 있고 โดยพระคุณอาจจะมีคนที่เริ่มเป็นดินดีมาตั้งแต่แรก 길가밭, 돌짝밭, 가시밭을 거쳐서 옥토밭이 되는 사람도 있고 แล้วก็จะมีคนที่กลายเป็นดินดีโดยผ่านการที่ผ่านหินต่างๆ เหล่านี้ 문제는 이 안에 있고 ปัญหามันอยู่ในนี้ 문제가 이 안에 있으니까 답도 이 안에 และ 있는 เพราะ 거예요. ปัญหาอยู่ในนี้คำตอบก็อยู่ในนี้เช่นกัน 여러분들이 เพราะฉะนั้น 좋은 땅의 삶으로 인해서 ขอให้โดยผ่านชีวิตที่อยู่ในดินดีนี้ 여러분들과 관계되는 사람들이 소망을 얻는 거예요. เราผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับเราพวกเขาจะได้รับความหวัง 그 사람들은 소망인지 สำ 모르겠지만 หรับพวกเขาอาจจะเป็นความหวัง 여러분들 때문에 다른 사람들이 소망을 갖게 되는 거예요. แต่ขอให้เพราะเราเขาจึงมีความหวัง 왜냐 세상은 서로 같이 더불어 사는 거기 때문에 เพราะว่าโลกต้องใช้ชีวิตร่วมกันครับ 기 있는 자는 들을지어다. ใครมีหูจงฟังเถิด 비유를 통해서 말씀하셨지만 พระองค์ทรงตรัสโดยอุปมา 이 비유가 แต่อุปมานี้ 듣는 자에겐 들리고 กับคนที่ฟังได้ก็จะได้ยิน 안 들리는 자한테는 안 들리게 돼 있어요. และคนที่ไม่สามารถฟังได้ก็จะไม่ได้ยิน 여러분들은 들리신 줄 믿습니다. แต่เชื่อว่าทุกท่านได้ยินนะครับ 들은 말씀을 가지고 เราขอให้เราถือครองพระวจนะที่เราได้ยินในวันนี้ 실제적으로 여러분들의 현장에서 แล้วไปใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในทุ่งนาของเราจริง 승리하시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ๆ 축복합니다. ชัยชนะนะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 좋은 땅의 삶에 대해서 깨닫게 하시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระเจ้าที่ให้เราได้ตระหนักในชีวิตของดินดี 우리가 비록 순간순간 길가밭, 돌짝밭, 가시밭에 있을지언정 ถึงแม้ว่าในบางครั้งบางคราวเราใช้ชีวิตอยู่ในข้างทาง อยู่ในพื้นหินอยู่ในกลางต้นน้ำ 하나님이 우리를 향한 하나님의 목적은 옥토밭임을 깨닫게 하시니 แต่ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ให้เราตระหนักว่าเป้าหมายที่พระเจ้าทรงให้เราอยู่นั้นคือเพื่อดินดี 성령의 충만함으로 하나님의 사랑으로 옥토밭에 있는 삶이 되게 하여 주옵소서. ขอให้เรานั้นจะเป็นชีวิตที่อยู่ในดินดีโดยผ่านการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 증거들이 열매로 나올 수 있도록
역사하여 주시고 은혜 가운데 있게 하여 ขอพระองค์จะ 주옵소서. ทรงทำการงานและมอบพระคุณให้ที่ผลเหล่านั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.